ดึกป่านนี้เจ้าคือบ่นอน เจ็บแผลบ่หรือว่าจังใดคงงั้นน่ะเดี๋ยวขอนั่งตรงนี้สักพักนะเผื่อจะดีขึ้นนะคำแก้วพี่ขอนอนหนุนตักหน่อยนะขอบคุณนะขอบคุณเรื่องปล่อยให้เจ้านอนตักบ่ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆกัน